ยูสูงกับป้าเปียดอีกอ่ะใจเย็นอ่ะใกล้โอ้ เอ้ย เก่งจังหอมแก้มป้าเฟียส หอมแก้มป้าเปียดหน่อยเร็ว พี่ ยู สายอะ ยูรีบไปล้างหน้าเลยลูก พี่สายหอมป้าเฟียส เออ ยูแฮปปี้เบิร์ดเดย์อีกรอบ ให้ไปเรียนป้าเฟียส Happy birthday โอ้ยน่ารักจังเลยป๊อกเปียกขอบคุณนะคะเป่าเค้กโอเค ปากเค้กไม่ใช่ดีนั้นจ้ะ